ของข้าพระองค์หรือเงาเวลาเย็นข้าพระองค์เหี่ยวไปเหมือนหญ้าข้าแต่พระเจ้าแต่พระองค์ประทับบนบัลลังก์พินิจพระนามของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พระองค์ทรงลุกขึ้นสงสารซีโยนพอถึงเวลาที่จะทรงพระกรุณาเธอเวลากำหนดมาถึงแล้วเพราะผู้รับใช้ของพระองค์รับทราบก้อนหินของเธอนะและสงสารผงปลีของเธอบรรดาประชาชาติจะกลัวพระนามของพระองค์และบรรดาพระราชาของแผ่นดินโลกกลัวพระสิริของพระองค์เพราะพระเจ้าจะทรงสร้างซิโยนพระองค์จะทรงปรากฏด้วยพระสิริของพระองค์พระองค์จะสนพระทัยในคำอธิษฐานของคนสิ้นเนื้อประดาตัวและจะไม่ทรงดูหมิ่นคำอธิษฐานของเขาพระเจ้านะครับในชีวิตของเราพระเจ้าผู้ทรงพระสิริได้ใส่ใจและสนใจเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากที่ไหนก็ตามเราทั้งหลายอยู่ที่นี่จะพร้อมรับพระเจ้าแล้วครับพระเจ้าพร้อมที่จะฟังคำอธิษฐานของเราให้เราเองสงบใจของเราในการสรรเสริญและอธิษฐานของพระเจ้าดีกว่า
ลังของพระองค์ประทับข้อที่สองนะครับก็จะเล่าขานพระคุณมากมายเดี๋ยวผมขอให้พระบัลลังก์ของพระองค์ประทานแต่น้องรักของพระองค์ ข
พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดองค์เพียงแท้องค์เดียวพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวที่ทุกเขาในสวรรค์ได้คุกคามนมัสการพระองค์ที่ทุกฤทธิ์ในสวรรค์ได้แซ่ซองสรรเสริญพระองค์และวันหนึ่งทุกเขาบนแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินโลกก็จะต้องคุกคามนมัสการพระองค์และทุกลิ้นก็จะแซ่ซองสรรเสริญพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวที่ค่าควรแก่การสรรเสริญค่าควรแก่การนมัสการค่าควรแก่การกราบไหว้บูชาค่าควรแก่การเชื่อไว้วางใจพระองค์ค่าควรแก่การเชื่อฟังและทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ข้าควรแก่การปฏิบัติรับใช้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ไม่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายโปรดปรานข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นคนต่ำต้อย
ไม่มีความรักของผู้ใดจะยิ่งใหญ่และเลิศประเสริฐและมั่นคงลงคณิตเท่ากับความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่เข้ามาเชื่อวางใจในพระเยซูขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ไม่มีใครไม่มีสิ่งใดไม่มีอะไรจะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายขาดจากความรักของพระองค์ที่มีอยู่ในพระเยซูได้เลยขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันเหลือล้นพระคุณซ้อนพระคุณอันเหลือล้นและพระพรนานาประการทั้งในสวรรคสถานและในโลกใบนี้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาประทานและจัดเตรียมให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญและขอพระคุณพระองค์ด้วยใจกตัญญูขอพระเกียรติพระสิริฤทธานุภาพไอสวรรค์ยานภาพจงมีแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวสืบเป็นนิจและขอพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเป็นที่เคารพสักการะในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนตลอดไปและขอพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเป็นที่เคารพสักการะในจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลกขอให้เป็นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นโลกเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้บ้านและหมู่บ้านของข้าพระองค์ทุกคนเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นเช่นไรขอให้ประเทศไทยเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้ประเทศกัมพูชาเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นเช่นไรขอให้ประเทศเวียดนามเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นเช่นไรขอให้ประเทศพม่าเป็นเช่นนั้นในสวรรค์เป็นเช่นไรขอให้โลกแผ่นดินโลกเป็นเช่นนั้นด้วยข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูเจ้าเชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับและในช่วงเวลาต่อไปเราจะฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับเป็นการแรกของค่ำคืนนี้นะครับซึ่งนำมาโดยอาจารย์ทิวนะครับแล้วก็ขอเชิญพี่น้องครับในช่วงระหว่างนี้ตรวจสอบเครื่องมือสื่อสารของท่านนะครับที่จะปิดเสียงนะครับถ้าเป็นโหมดสั่นหรือว่าปิดเครื่องไปเลยนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการรบกวนพี่น้องท่านอื่นๆในช่วงระหว่างที่ฟังคำเทศนาแล้วก็เพื่อการถวายเกียรติพระเจ้าโดยเช่นกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับจงเรียบเรียบพยายามจะพูดสวัสดีเป็นภาษาเขมรนะครับพี่ Okay, it's good to be here. ดีมากดีใจมากนะครับที่อยู่ที่นี่ My family is not with me tonight, but they'll join me for worship tomorrow. ครอบครัวของผมไม่ได้อยู่ที่นี่พร้อมกับผมวันนี้นะครับแต่พรุ่งนี้จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ The kids just can't stay up very late. เด็กๆนอนเด็กไม่ไหวนะครับ So we had a chance today to go into the national park. ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับได้ไปสวนสาธารณะนะครับ 4 years that we've come to this retreat and we've never done that. ทุกครั้งนะครับก็ที่มาก็ไม่มีโอกาสไปนะครับ And it's really beautiful. แล้วก็สวยงามมากนะครับ Even though they charge me a lot more than they charge Thai ป people. กตินะครับเขาเก็บค่าเข้าฝรั่งแพงกว่าคนไทยนะครับ We saw some great waterfalls and we saw wildlife and it was just very beautiful. เราได้เห็นธรรมชาตินะครับน้ำตกรวมถึงสิ่งมีชีวิตนะครับสวยงามมาก But there's something much more beautiful that I have got to see today. แต่มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้เห็นวันนี้ซึ่งสวยงามกว่านั้นอีกครับ And that would be you guys. นั่นคือพี่น้องทุกคนเลย So you can say that we worshiped some things that God has made today out in the wilderness. นะครับพระเจ้าได้นมัสการพระเจ้าในสถานที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นนะครับ
but it's always more beautiful to worship with His people that He has remade. แล้วก็มันเป็นสิ่งที่งดงามจริงๆที่ได้ร่วมกับนมัสการกับคนที่พระองค์ได้ทรงสร้างด้วย And I think it's especially fitting that the theme of this retreat is about making disciples and about being witnesses to the ends of the earth. แล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะครับที่หัวข้อค่ายปีนี้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวก Because I'm counting at least 3 nations being represented เพราะ tonight. ท่านผมนับนะครับก็นับได้3 ชาติแล้วนะครับอยู่ที่นี่นะฮะ And so that's just really fun to be a part of that. เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่ได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้นะครับ So if you have a Bible or a device, go ahead and make your way to Matthew chapter 28. ฉะนั้นพี่น้องที่มีพระคัมภีร์นะครับขอให้เปิดไปด้วยกันนะครับในพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่28ครับ It is my honor and privilege to bring a couple of messages this weekend. เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ผมจะได้อัญเชิญพระวจนะของพระเจ้า2 ครั้งที่ค่ายนี้นะครับ And I just thought, what else can I do but just focus on the 2 theme text themes this week. ฉะนั้นนะครับแล้วก็เมื่อคิดนะครับว่าจะเอาอะไรมาแบ่งปันนะครับก็นึกถึงพระคำ2 ตอนครับ So tonight we'll look at the Great Commission, and then Monday we'll look at what Jesus says in Acts chapter 1. ก็วันนี้นะครับเราจะดูพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็ในวันจันทร์นะครับซึ่งผมจะได้สลายครั้งหนึ่งจะดูในพระธรรมกิจการในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสไว้นะครับ But before we dive in, I want us to think about for a minute who Jesus is saying these things to. แต่ก่อนที่เราจะอ่านด้วยกันอยากให้พี่น้องลองคิดดูก่อนนะครับคิดดูก่อนว่าพระคำที่พี่น้องกำลังจะอ่านในวันนี้นะครับพระเยซูกำลังพูดกับใคร So when he gives the Great Commission, and also when he says, "Go and be my witnesses to the ends of the earth," ตอนที่พระองค์ทรงตรัสว่าจงไปกระทำตามพระมหาบัญชาตอนที่บอกว่าให้ไปสร้างสาวกจนสุดปลายแผ่นดินโลกเนี่ย he speaks to the same small collection of men. พระองค์กำลังพูดกับกลุ่มคนกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่ง And these guys have been walking with him for over 3 years. แล้วก็กลุ่มนี้นะครับเป็นคนที่ได้เดินร่วมกันกับพระเยซูเนี่ยประมาณ3 ปี These guys have witnessed his many miracles. คนเหล่านี้นะครับได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าหลายอย่าง They've heard all of his amazing teaching. เขาได้ยินคำสอนที่อัศจรรย์หลายอย่าง They've seen him be crucified. แล้วเขาเห็นองค์พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่ไม้กางเขน They've seen the grave where he was buried. แล้วเขาได้เห็นอุโมงค์ที่ฝังพระเยซูคริสต์นั้น But then some women came and told them about how it was empty. แต่แล้วนะครับคนกลุ่มนี้ก็ได้ยินผู้หญิงกลุ่มหนึ่งมาบอกพวกเขาว่าอุโมงค์มันว่างเปล่า And they didn't quite believe that at first. แล้วตอนแรกพวกเขาเนี่ยไม่เชื่อเลยนะครับ But then he appeared to these men. แล้วพระเยซูคริสต์ทรงปรากฏพระองค์เองกับคนเหล่านี้ And these men had already, for the past 3 years, they've given up their lives. แล้วพี่น้องต้องจำนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาได้มอบชีวิตของเขาให้กับพระเยซู3 ปีเสร็จแล้ว Jesus offered this. He said, "Come follow me." พระองค์ได้ท้าเชิญเขาบอกว่าจงตามเรามา And these guys have done that. แล้วคนเหล่านี้ก็ตอบสนอง But now, Jesus is going to go and ascend back to heaven. แต่ตอนนี้นะครับพระเยซูกำลังจะเสด็จกลับสู่สวรรค์แล้ว So now everything is going to be very different for them. ฉะนั้นสิ่งต่างๆในชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย This Jesus who had already turned their lives upside พ down, ระเยซูคริสต์ผู้นี้ผู้ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วเนี่ย he does it once more because now he leaves them this great responsibility. คราวนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาและนะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกเพราะว่าพระองค์ได้มอบพระมหาบัญชาไว้กับพวกเขา So now they stand here knowing with certainty that he is the Christ. ฉะนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยยืนอยู่ต่อเฉพาะพระพักของพระคริสต์เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระคริสต์แน่นอน Knowing that he has delivered his people from sin. พวกเขารู้แล้วพระองค์เนี่ยเป็นผู้ไถ่ชนชาติของพระองค์ให้พ้นจากความบาปแน่นอน So they still have some questions about him, but the big question about how is God going to save humanity has been answered in Jesus. แน่นอนนะครับพวกเขายังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าในคำถามใหญ่ๆที่ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะไถ่มนุษย์ยังไงพวกเขาเข้าใจแล้ว But the big question that stands before them now, แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่พวกเขากำลังจะเผชิญอยู่ในวันนี้ with Jesus back on his throne in heaven, เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็ประทับบนพระบัลลังก์เนี่ย with him not guiding us the way he has been for 3 years, ซึ่งพระองค์จะไม่ได้อยู่นำเขาเหมือนกับที่นำเขาตลอด3 ปีที่ผ่านมาแล้วนะ
The question is, what do we do? คำถามคือเมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วพวกเขาจะต้องทำอะไรบ้าง What is our purpose? อะไรเป็นเป้าหมาย Right? Until we see him again, what should we be doing with our lives? จนกว่าจะได้พบพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรกับชีวิตดี So the question that is put before them that they're asking themselves is the same question that we ought to ask ourselves. ฉะนั้นนะครับคำถามเดียวกันกับที่สาวกถามตัวเองในวันนั้นควรเป็นคำถามที่เราถามตัวเองในวันนี้ด้วยเช่นกัน And the world has many different answers for this question. แน่นอนนะครับโลกนี้ก็มีคำตอบให้เราเยอะแยะนะครับ Right? Many people, they simply say, let's just have as much fun as we can. บางคนนะครับโลกนี้ก็บอกว่างั้นก็ใช้ชีวิตให้สนุกที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน Some people just say, hey, we're meant to work. Let's just work and work and work. บางคนก็บอกโอ้ยเราต้องทำงานสิทำงานแล้วก็ทำงาน Some people say we have to leave some kind of legacy. We have to do something positive in this world and leave something good for the people after us. บางคนก็บอกว่าเราเนี่ยจะต้องสร้างหรือทิ้งมรดกบางอย่างไว้ให้ลูกหลานเราสิเราต้องทำอะไรที่มันเป็นเชิงบวกในโลกนี้สิ And everybody in the world is living for something. พี่น้องครับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับมีชีวิตอยู่เพื่อบางสิ่งบางอย่าง But most of the people in the world, there's something that they're living for isn't what they were made to live for. แต่พี่น้องรู้ไหมครับคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีน้อยคนเท่านั้นนะครับที่จะมีชีวิตอยู่ตามที่เขาถูกสร้างมาให้มีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง But we know, and the disciples knew, that we're the people of God. แต่สาวกรู้ครับและเราทั้งหลายก็รู้ด้วยว่าเราเป็นคนของพระเจ้า And therefore there must be something different that we are living for. ฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะต้องอยู่เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป Let me talk about that for a minute before we dive into Matthew 28. ก็ก่อนที่จะลงลึกลงไปพระธรรมมัทธิวนะครับอยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างหน่อย This idea of who they are and who we are. ว่าสาวกเป็นใครและเราเป็นใคร And the Bible has many words to describe the people of God, the church. พระคัมภีร์นะครับใช้คำหลายคำนะครับในการบรรยายถึงคนของพระคริสต์นะครับหรือที่เรียกว่าคริสตจักรนะครับ But I think here's a simple way to define who we are in a sentence. แต่นี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถใช้นิยามตัวของเราเองก็ได้นะครับ We're the community of people who are on mission together because of the gospel. พวกเราเนี่ยก็คือชุมชนที่มีพันธกิจร่วมกันเพราะข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ครับ So I think that's a very simple way to define the church. ผมว่านี่เป็นวิธีการที่จะอธิบายสรุปใจความของการเป็นคริสตจักรได้ดีมากและง่ายๆ And I think most of us understand that's who the church is. แล้วผมคิดว่าเราทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าใจนะครับว่าคริสตจักรมีเพื่ออะไร So I don't think there's a lot of confusion in this room if I say, who is the church? Who is it made up of? ฉะนั้นถ้าผมถามคำถามนะครับว่าคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างคงไม่มีใครงงเท่าไหร่นะครับ I think we will all say something along the lines of it's made up of the people that are following Jesus บางคนก็อาจจะตอบว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ด้วยกัน and have now become one in Him. และเราทั้งหลายเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระองค์ And now not only share a common Father and the Son and the Holy Spirit, but also a common purpose. นั้นเราไม่เพียงแต่มีพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันนะครับแต่เรามีพันธกิจเดียวกันด้วย But where I think there's a lot of confusion in local churches and the church worldwide แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้คริสตจักรทั่วโลกเนี่ยสับสนนะครับ is what are we supposed to be doing? ก็คือแล้วคริสตจักรเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร I've shared this illustration before. I love it, so I keep coming back to คือ it. ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยนะครับแต่ว่าผมอยากจะยกอีกเพราะผมชอบนะครับ Some of you guys watch on live stream. Some of you saw this live in person, but I have a daughter, Lexi. ก็บางคนนะครับเคยเห็นรูปเหล่านี้ผ่านออนไลน์นะครับบางคนก็ได้เห็นตัวจริงมาแล้วนะครับอันนี้คือผมมีลูกสาวนะครับชื่อเล็กซี่นะครับ That's her in the front. เป็นคนที่อยู่ข้างหน้านะครับ And she's now 9 years old. ตอนนี้ลูกสาวอายุ9 ขวบครับ And she plays for her team back in Bangkok on the school team. แล้วก็เป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนด้วยนะครับ And she did not inherit her football skills from me. และพี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับเขาไม่ได้ความเก่งมาจากผมเลยนะ I'm tall and lanky with long legs, and I'm from America, so I'm not good. คือผมทั้งสูงทั้งขายาวนะครับเกะกะนะครับเล่นไม่เก่งเลยนะครับ But she is now the star striker. แต่ตอนนี้เธอเป็นดาวซันโวของโรงเรียนเลยนะครับผม And we, ICS, I'm one of the coaches, so I can say we. ก็ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานโค้ชด้วยนะครับ
We beat some of the largest international schools in Bangkok. พวกเรานะครับชนะทีมโรงเรียนนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะครับ And some of those games, she was the only one for our team that scored. แล้วเธอเป็นคนเดียวที่ยิงประตูเหล่านั้นได้ครับ But it wasn't always the case. แต่ว่าบางครั้งก็ยิงไม่ได้เหมือนกันนะครับ So we go back to this picture. ก็อยากจะให้ย้อนไปดูภาพนี้หน่อยนะครับ This maybe she's like 3 or 4 years old, maybe 4 or 5. ตอนนี้เป็นภาพเธอตอนอายุ 4-5 ขวบนะครับ So this is when she just began playing. This is back in America. อันนี้ตอนที่เธอเริ่มต้นเล่นนะครับก็คือตอนนี้เป็นภาพที่อเมริกาครับ And Lexi and several of her teammates this time, they played soccer, but they had no clear purpose. คือตอนนั้นนะครับเล็กซี่กับเพื่อนๆนะครับลงทีมฟุตบอลครับแต่พวกเขายังไม่เข้าใจครับฟุตบอลมันเล่นยังไงนะครับ Right? They didn't really understand what is the goal. What are we trying to do out คือ here? เขาไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะทำอะไรกับไอ้ลูกบอลลูกนี้ดีนะฮะ Maybe a couple kids on each of the teams had the idea that we're supposed to kick this ball into that goal over there. คืออย่างเช่นในสนามนะครับมันมี 2-3 คนเท่านั้นนะครับที่รู้นะครับว่าจุดหมายคือต้องเตะลูกเนี้ยเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ And this goal back here, we want to make sure they don't kick it in there. ส่วนประตูที่อยู่หลังเราเนี่ยเราต้องป้องกันอย่าให้ใครมายิงเข้านะฮะ So maybe just a small number of girls understood that. ก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับตัวน้อยๆนะครับมีน้อยคนมากจะเข้าใจนะครับว่าเล่นยังไง But most of them had no clue. แต่ส่วนใหญ่นะครับในสนามไม่มีใครรู้เลยครับว่าเล่นยังไง And this time my daughter was one of them. แล้วก็ตอนนั้นนะครับลูกสาวของผมเป็นหนึ่งในคนที่ไม่รู้นะครับ Probably the worst. แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แย่ที่สุดในสนามก็เป็นได้ครับ There was a bathroom about 10 meters or 5 meters from the field. ก็ตรงสนามนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ใกล้ๆประมาณ 5 เมตรใกล้ๆสนามนะครับ And during the match, she would just go take potty break. ก็ขณะที่กำลังเตะอยู่นะครับอยู่ดีๆก็จะนึกไปเข้าห้องน้ำก็ไปเลยนะฮะ There were tulips and flowers just actually on the field. บางครั้งเดินไปบนสนามเห็นดอกไม้ก็ก้มหยิบเลยนะฮะ And sometimes she would just sit down and start picking flowers. บางครั้งก็นั่งลงเลยนะแล้วก็หาดอกไม้เล่นนะ And the best thing that she ever did, the worst thing she ever did, แล้วก็สิ่งที่แย่ที่สุดที่เธอเคยทำนะ was one day she was playing goalie มีครั้งหนึ่งนะครับเธอเล่นเป็นผู้รักษาประตูครับ and she sat down in the goal box. แล้วก็เธอก็ไปนั่งอยู่ในโกลเลยนะฮะ But this is the line. คือสมมติว่านี่เป็นเส้นประตูนะ So she actually sat behind the แล้ว line. เธอมานั่งหลังเส้นอีกต่างหากนะครับผม And the opposing striker, they kicked the ball really, really hard. แล้วก็ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหยิงเต็มแรงเลยครับ And it hits her right in the face. แล้วโดนหน้าเต็มเลย And it hurt, มันเจ็บมากเลยนะครับ but she stands up. แต่เธอนะครับลุกขึ้นครับ Dad, I scored a goal. I stopped the goal. บอกพ่อหนูป้องกันประตูไว้ได้แล้ว And I showed her, no, แล้วผมก็ไปชี้เส้นให้ลูกดูนะบอกไม่ใช่นะครับผม you cannot save goals inside the goal. คือเราไม่สามารถเป็นผู้รักษาประตูที่อยู่หลังเส้นประตูได้นะครับผม So I say all that to illustrate how my daughter, she wore the uniform. คือผมอยากจะอธิบายเรื่องนี้เพราะว่าลูกสาวของผมเห็นไหมครับเขาใส่ชุดฟุตบอลเห็นไหมครับ She was on the field. เธออยู่บนสนามฟุตบอลด้วยนะครับ That's like during a game. By the way, she's supposed to be doing a throw-in. พี่น้องรู้ไหมครับอันนี้เป็นหนักแข่งนะครับเธอกำลังควรจะต้องโยนลูกเข้าสนามครับ But she posed for a picture. แต่ก็หยุดโพสถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่าเลยครับ But she's got the uniform on. She's on the field. She's on a team. คือเธอนะครับได้ทั้งชุดอยู่บนสนามอยู่ในทีมด้วยนะครับ But she has no idea what she's supposed to be แต่ doing. เธอไม่รู้เลยครับว่าเธอจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ And what I've realized about the church, และสิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับคริสตจักรของพระเจ้านะครับ there are many of us that we gather at some building on Sunday. หลายคนนะครับมารวมตัวกันนะครับในอาคารหลังหนึ่ง We will sing some songs when we're แล้ว there. ก็มาร้องเพลงด้วยกัน We will listen to the people on stage that read out of the Bible. แล้วก็มาฟังคนที่เขาอ่านพระคัมภีร์บนเวทีเนี่ย And maybe, after we become a Christian, we will go and buy one of these แล้ว ourselves. บางคนนะพอมาเป็นคริสเตียนสักพักนึงก็เก็บตังค์ซื้อพระคัมภีร์เป็นของตัวเองเลยนะครับ Right? So my daughter who has the cleats and she has the uniform and she looks like a soccer player. ฉะนั้นเหมือนลูกสาวของผมนะครับเธอดูเหมือนนักฟุตบอลนะครับ She's joined the team. เธอมีทีมด้วยนะครับ We'll get the Bible.
แล้วก็เราก็ไปซื้อคัมภีร์ใช่ไหมครับ We'll get that shirt from the retreat. เราก็ไปซื้อเสื้อผ้าด้วยนะครับ Maybe we'll put the cross around the neck. บางคนมีสร้อยคอไม้กางเขนทหาร There's no doubt what team we're on. คือมันไม่สงสัยหรอกครับว่าเราอยู่ทีมไหนใช่ไหมครับ But what mission are we actually engaged in? แต่เราอยู่ในทีมเพื่ออะไรครับ So what happens to us, and this happened to me at one point in my life, สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมด้วยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตของผมครับ is we will somehow, some way come to think that God, through this wonderful act of sending His Son to a พ cross, วกเราเข้าใจผิดนะครับคิดว่าโอ้พระเจ้าเนี่ยได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาพระบุตรของพวกเข้ามาในโลกนี้ has redeemed us in order that we might go to a building on Sunday. พระองค์มาไถ่เราเนี่ยให้พ้นจากความบาปเพื่อเราจะไปอยู่ในอาคารหลังหนึ่ง Has redeemed us so that once a week we can sing some songs together. เพื่อที่เราหลายจะได้มาร่วมกันร้องเพลงสัปดาห์ละครั้ง Has redeemed us that we might be more moral people, เพื่อให้เราเป็นคนดี better than we were before, เป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน right? But He has so much more in mind for us. แต่พระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นให้กับเรา He has such a higher expectation of us. คงมีความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา Chances are for all of us in this room, พี่น้องครับมันมีโอกาสนะครับสำหรับทุกคน we really, including myself, we really have no idea how much more He wants to use us พี่น้องครับเราไม่รู้เลยครับว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรามากกว่านี้ขนาดไหน and how much more He is able to use us if we let Him. และพระองค์สามารถใช้เราได้มากกว่านี้ขนาดไหนถ้าเรายอมให้พระองค์ใช้เรา But the most important thing about being used, แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเกี่ยวกับการที่ให้พระเจ้าใช้เนี่ย right? Because my daughter, she's pretty willing, ก็แน่นอนนะครับดูเหมือนลูกสาวผมใช่ไหมครับเขาเต็มใจมากเลยนะครับเนี่ย but she doesn't know what she's supposed to be doing. แต่เธอเต็มใจแต่เธอแค่ไม่รู้ไงครับว่าต้องทำอะไรนะ And so that's what I hope today's message and the whole weekend, I hope it will give us a clearer picture ฉะนั้นตั้งแต่คำเทศนาในวันนี้นะครับจนถึงตลอดสุดสัปดาห์นี้ผมหวังว่าจะเป็นคำตอบ of what we're supposed to do. ว่าเราต้องทำอะไร All right, so you guys are in Matthew 28. พร้อมหรือยังครับในพระธรรมมัทธิวบทที่28นะครับ As I said, Jesus, He is resurrected, เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์นะครับในเวลานั้นพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ and He has told His disciples to meet Him in this place on this mountain. แล้วก็พระองค์เนี่ยให้สาวกของพระองค์เนี่ยมาพบกับพระองค์ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง And so here they are, and we pick up, and I want to, let's go ahead and stand, อยากให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับผม and let's read these verses together, 19 through อยากจะให้เราอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับพระคำของพระเจ้าครับในมัทธิวบทที่28นะครับข้อ18 เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันเลยนะครับข้อ18 19 20เลยนะครับโบเลยนะครับตั้งแต่ข้อ18แล้วก็19 20เลยนะครับ1 2 3พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคเป็นนั่นได้นะครับ And we have a name for this, don't we? พี่น้องครับ3ข้อนี้นะครับเรามีชื่อเรียกใช่ไหมครับ Yes, we call it the Great Commission. เราเรียกเป็นพระมหาบัญชานะครับ And sometimes, I like to go through this word by word. ผมชอบนะครับที่จะสอนเนี่ยเรียงคำไปเลยนะครับ But what I'm going to do today is, well, I'll tell you, there are 5 verbs. คือในข้อเหล่านี้นะครับมีคำที่เป็นคำกริยาอยู่5คำนะครับ So you have go, you have disciple, baptize, teach, and observe. มีคำว่าไปคำว่าสร้างสาวกคำว่าบัพติศมาคำว่าสอนแล้วก็คำว่าถือรักษาครับ So Jesus says, here are the things that I want you to do. แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นกริยาที่พระเยซูบอกว่าเนี่ยอยากให้ทำสิ่งเหล่านี้ But one of these things, Jesus actually elevates above the others. แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่พระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญมากเลยบรรดา5คำนี้ Right? So the fact that he said go, that's just understood.
พระองค์บอกว่าให้ไปใช่ไหมครับคือคำว่าไปพวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับคือไปคืออะไรนะ You know, it's funny, many churches, they try to put on a great performance. คือบางคริสตจักรนะครับคือเขาพยายามจะเหมือนกับเน้นการแสดงใช่ไหมครับ And they try to have this, invite your friends to church day. แล้วก็บอกว่าชวนเพื่อนๆมาที่โบสถ์เรา But Jesus never said that. แต่จริงๆแล้วพระเยซูไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ He didn't tell the church to invite people to come and worship with us. พระองค์ไม่ได้บอกว่าให้ไปพาคนนั้นมานั่งโบสถ์นะ He told the church to go แต่พระองค์บอกให้คริสตจักรของพระเจ้าออกไป and meet those people where they แล้ว are. ก็ไปพบกับผู้คนในสถานที่ต่าง Love those people where they ๆไป are. รับเขาในสถานที่ต่าง But going is just understood. You know, the very word apostle means one who is ๆ sent. และแท้จริงนะครับมันเข้าใจง่ายมากเลยคำนี้คำว่าไปเพราะว่าคำว่าอัครทูตเนี่ยจริงๆแล้วก็แปลว่าผู้ที่ถูกใช้ไป And then we have baptized. แล้วก็มีคำว่าบัพติศมานะครับ That's just a part of the process. ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนะครับ Right? Like that's not the main thing. He's not like, hey, just go and baptize all the people you can. คือพระองค์ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปนะแล้วก็ไปทำให้บัพติศมาคนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่ใช่นะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น And then he says, teach them to observe everything that I command. แล้วก็พระองค์บอกให้ไปสอนนะครับทุกสิ่งที่พระองค์ได้สอนพวกเขานะ So the baptizing is this one act that you do, and the teaching is this continual act that you will do. ฉะนั้นการบัพติศมาก็เป็นครั้งเดียวที่เราให้รับบัพติศมาใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นการสอนก็ยังคงดำเนินต่อไปต่อเนื่องนะครับ But the thing that encompasses teaching and baptizing and everything else in the Christian life แต่มีคำหนึ่งนะครับที่มันรวมทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในคำเดียวเลย is that word, which is actually a verb here, ซึ่งเป็นหนึ่งในคำกริยาตรงนี้ด้วยนะครับ disciple. ก็คือคำว่าสร้างสาวก Right? So discipleship is the core mission of the church. ฉะนั้นเราจึงพูดได้อย่างนี้นะครับว่าการสร้างสาวกเนี่ยนะครับเป็นพันธกิจอันเป็นสาระสำคัญของคริสตจักรครับ And some of us will say, well, wait a second, what about evangelism? แล้วบางคนก็งงนะครับอ้าวแล้วเอาการประกาศไปไว้ไหนอ่ะ Like, didn't Jesus say that he came to save and seek that which was พระ lost? เยซูไม่ได้บอกเลยว่าพระองค์มาเพื่อสอหาคนที่หลงหายไปและช่วยเขาให้รอด And some will say, well, what about justice and carrying out justice in the world? บางคนก็ถามอ้าวแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหนล่ะไหนบอกว่าให้ไปทำความยุติธรรมในโลกนี้ล่ะ Like if we read Matthew 25, ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์บทที่ 25 นะ Jesus is talking about feeding the hungry, พระเยซูบอกว่าให้ไปเลี้ยงผู้คนที่หิว taking care of the poor, ไปเอาใจใส่คนยากจน looking after sick people, ไปดูแลคนเจ็บป่วย going and visiting people in prison. ไปเยี่ยมเยียนคนเหล่านั้นที่ถูกจำจอง So some people, they think, well, that should be the core thing that we do. บางคนก็บอกว่าสิ่งเหล่านั้นต่างหากสิ่งมันน่าจะสำคัญนะ But it's actually, when we consider Matthew 28, this is the last thing that Jesus says here in Matthew's Gospel. แต่ในพระคัมภีร์บทที่ 28 นะครับเป็นถ้อยคำสุดท้ายที่พระองค์ทรงตรัสในพระคัมภีร์ Everything that Jesus ever said is of the greatest importance. เป็นสิ่งที่เหมือนกับในบรรดาทุกอย่างที่พระองค์ทรงตรัสถึงจุดนี้อันเนี้ยเป็นสาระสำคัญจริง But I would say that what he said, like after he resurrects, like it's even more so. ๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วฉะนั้นจึงสำคัญมากจริง This is what he says after he comes back and defeats the ๆ grave. และหลังจากที่พระองค์ทรงพิชิตความตายนะครับพระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ So yes, being disciples who make disciples is the mission. จงเป็นสาวกที่สร้างสาวกนะครับนั่นน่ะคือพันธกิจของเรา And sometimes we hear preachers and we hear speakers and they'll talk about how God has a plan for your life. พี่น้องครับเรามักได้ยินนักเทศน์นะครับพูดเสมอว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับชีวิตคุณ And some of us get to thinking that he has a specific plan for Ruth and a specific plan for me. แล้วก็พระเจ้ามีแผนการสำหรับรุธสำหรับแมทธิว And a specific plan for each one of us in this room. และพระเจ้าก็มีแผนการสำหรับเราทุกคนในห้องนี้ Well, it is true that he's going to use us in different ways. แน่นอนนะครับพระเจ้าทรงใช้เราในแบบที่แตกต่างกันออกไป It is true that we are all unique and we have our own stories. แน่นอนนะครับเราทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเรามีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันไป We each had our own unique path to the foot of the cross. เราแต่ละคนเนี่ยจนกว่าจะมาถึงไม้กางเขนเนี่ยมีเส้นทางที่แตกต่างกันเลื่อน But here's the thing, we all have the same exact mission. แต่เรามีพันธกิจเดียวกันเป๊ะเลยครับ His plan for your life, his plan for my life, his plan for Ruth's life is
make disciples who make disciples. แผนการสำหรับของพระเจ้าสำหรับคุณและผมก็คือเป็นการสร้างสาวกนั่นเอง Right? This is the one thing that He wants every single one of us to be doing. และนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทุกคนเลยครับทำ So it never fails, going back to my kids, that we'll ask them, the playroom is on the second floor. ที่บ้านของเรานะครับลูกของผมนะครับมีห้องของเล่นอยู่ชั้น2นะครับ But unfortunately, my office is also on the second floor. แต่ห้องทำงานของผมก็อยู่ชั้น2เหมือนกันนะครับผม And so sometimes my office is a mess because their playroom is a mess. ฉะนั้นนะครับห้องทำงานของผมก็รกนะครับเวลาที่ห้องของเล่นของลูกรกก็คือรกไปพร้อมๆกันนะฮะ And my wife and I will ask the kids to go up to the second floor and clean. แล้วผมกับภรรยานะครับก็จะบอกให้ลูกเนี่ยไปเก็บของซะในชั้น2เนี่ย But it never fails that when we go up to check and see how they have done, แต่ทุกครั้งนะครับที่ลองไปตรวจดูนะครับว่าลูกเก็บของไปถึงไหนแล้วนะครับ there are more toys on the floor than there were before. คือมีของเล่นบนพื้นเนี่ยเยอะกว่าตอนแรกที่จะให้ไปเก็บอีกนะครับผม There are more bruises on my feet from stepping on Legos. คือเท้าผมเนี่ยช้ำเพราะเหยียบของเล่นเยอะแยะเลยนะ It's a bigger mess than it was when I told them to go clean. คือเวลาที่บอกให้ไปทำความสะอาดนะครับมันเละกว่าตอนแรกเยอะเลยนะ It looks like a bomb went off in there, เหมือนระเบิดลงตรงนั้นเลยนะ and we asked, what did we tell you to do? แล้วพวกเราผมกับภรรยาก็ถามลูกนะครับว่าสั่งเมื่อกี้สั่งว่าอะไร Right? Like, what was the one thing, the one instruction that we gave you? จำได้ไหมเมื่อกี้ที่ให้คำสั่งเดียวเลยจำได้ป่ะ And you know how they answered? พี่น้องรู้ไหมครับเขาตอบว่ายังไง Clean my room? เก็บห้อง Yes. ใช่นะครับผม And I wonder how many of us Jesus would ask the same question to today. ฉะนั้นนะครับถ้าพระเยซูคริสต์ถามคำถามเดียวกันนั้นกับเราทุกคนวันนี้ How many of us would He come to right now and say, here's what I asked you to do, but what did you do? ถ้าพระองค์เสด็จกลับมาแล้วพระองค์ถามเรานะครับว่าจำได้ไหมที่เราขอให้เจ้าทำอย่างหนึ่งจำได้ไหมแล้วเร็วนี้เจ้าทำอะไรไปบ้าง Is it possible that some of us are botching the mission? เป็นไปได้ครับที่พวกเราบางคนลืมพันธกิจไปแล้ว Is it possible that some of us we would readily identify ourselves as Christians, เป็นไปได้ไหมครับที่เราบางคนอาจจะเรียกตัวเองนะครับว่าเป็นคริสเตียน but we have never really signed up this whole making disciples thing? แต่เราไม่เคยทำการสร้างสาวกไปจริง Somebody asked me if there's a difference between being a Christian and being a disciple maker. ๆมีคนถามผมนะครับว่าระหว่างการเป็นคริสเตียนว่ามันต่างกันยังไงนะระหว่างการเป็นคริสเตียนกับการเป็นคนที่สร้างสาวก Or just in being a disciple. หรือการเป็นสาวกนั่นแหละนะครับ And in one sense, there's not really a difference. ในแง่หนึ่งจริงๆมันไม่ควรจะต่างกันนะครับ Both terms are used to describe the body of Christ. ทั้งสองคำนะเป็นคำที่ใช้ในการที่จะเรียกคนที่เป็นพระกายของพระคริสต์ To นะครับ describe the people that follow Him. เป็นคำที่ใช้เรียกคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ And นะ you ครับ have other words. You have saints. แล้วก็มีคำอื่นๆอีกเช่นธรรมิกชน You have brothers and sisters, คำว่าพี่น้อง believers. คำว่าผู้เชื่อ Right? So we've got a lot of words in the Bible to describe who we ก็ are. มีหลายคำในพระคัมภีร์ที่ใช้ในการเรียกว่าเราเป็นใคร But the word disciple, แต่คำว่าสาวกนะครับ it shows up 250 times across the New ใน Testament. พระคัมภีร์ใหม่มีคำนี้ใช้ถึง250 ครั้งในพระคัมภีร์ใหม่ And it's by far the word that Jesus uses most. และเป็นคำที่พระเยซูคริสต์ใช้เยอะที่สุดในการเรียกเรา Right? So when he talks about the people following him, he says, these are my disciples. ฉะนั้นเวลาที่พระเยซูบอกพระองค์เรียกคนที่กำลังเชื่อพระองค์ตามพระองค์เนี่ยพระองค์กำลังเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นสาวก So here's a good question. ฉะนั้นเป็นคำถามที่ดีนะครับ If the mission of the church is to make disciples, ถ้าคริสตจักรมีอยู่เพื่อการสร้างสาวก we obviously would have to be disciples ourselves to make others. เราเองก็ต้องเป็นสาวกในการที่จะออกไปสร้างสาวก So very simply, what is a disciple? ฉะนั้นคำถามที่น่าสนใจคือแล้วสาวกที่พูดถึงเนี่ยสาวกเนี่ยคืออะไร And some of the ways that you might answer this question, แล้วก็มีหลายวิธีที่เราจะตอบคำถามนี้นะครับ one who is a follower, บางคนเราจะบอกว่าสาวกคือผู้ตาม one who is a learner, บางคนบอกว่าสาวกเป็นผู้นักเรียน a pupil, เป็นนักศึกษา one who is an apprentice. เป็นคนฝึกหัด So I don't know about here, but back in my country, if you
don't go into like a higher education or go to college. คือที่ประเทศของผมนะครับผมไม่แน่ใจที่ประเทศไทยเป็นไงที่ประเทศของผมเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่เรียนการถ้าไม่ได้เรียนสูงนะครับ We have all kinds of trade schools. ก็จะไปเป็นโรงเรียนอาชีพ So you want to be an electrician. อย่างเช่นอยากจะเป็นช่างไฟฟ้า You want to be a plumber. อยากจะเป็นช่างประปา You want to build houses. อยากจะเป็นคนที่สร้างบ้านเป็น Right? Any kind of labor job. งานประเภทนี้นะครับงานอะไรก็ตามเนี่ย What you'll do is you'll go to the school, but you'll go to the school very minimally. แต่ว่าเป็นโรงเรียนที่คือเราไม่ต้องไปเรียนเยอะนะครับ Maybe you go for 1 year. อย่างเช่นอาจจะเรียนแค่ปีเดียว But then you'll spend at least another year แต่ในอีกปีหนึ่งหลังจากนั้นนะครับ following somebody around who already does the job that you want to do. ต้องไปฝึกงานและเรียนรู้จากคนที่เขาทำด้านนั้นน่ะที่เขาชำนาญกว่าเรา You'll be learning from them. แล้วก็เรียนรู้จากคนคนนั้น Right? And that's what we would call you'd be doing apprenticeship. แล้วก็ในประเทศของเราเรียกว่าเป็นการฝึกงานนะครับหรือการติดตามเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเรา But another way that they talked about being a disciple in the time of Jesus แต่หนึ่งสิ่งนะครับเวลาที่พระเยซูคริสต์ใช้คำว่าสาวกในสมัยของพระองค์นะครับ So the Jewish people, คนยิวนะครับ those who wanted to become a priest or a rabbi, คนที่เป็นคนยิวที่อยากจะเป็นปุโรหิตหรืออยากจะเป็นรับบีนะครับเป็นอาจารย์เป็นครู they would go to the school and they would follow a rabbi. พวกเขาเนี่ยจะต้องเริ่มต้นโดยการที่จะไปที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ไปตามรับบีที่เป็นคนที่เป็นรับบีอยู่แล้ว And they had a saying, if you want to be a good disciple, แล้วก็มันก็จะมีคำเขาเรียกว่าเป็นคำพูดของคนยิวนะครับบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะเป็นสาวกที่ดีนะ they say, may you always be covered in the dust of your rabbi. เขาบอกว่าคนที่อยากจะเป็นสาวกที่ดีเนี่ยก็ขอให้ดินที่ออกจากเท้าของอาจารย์ของรับบีเนี่ยกลบตัวคุณอยู่เสมอ Right? So that wherever he goes, you're right there behind him. หมายความว่านะครับคนที่เป็นรับบีเดินนำหน้าไปที่ไหนแล้วฝุ่นมันคุ้งขึ้นมานะครับคนนั้นอยู่ข้างหลังตามติดไปเลยนะครับ And you're so close in proximity that the dirt flies off his sandals onto your feet. แล้วก็ตามใกล้จริงๆถึงขนาดดินที่มันกระเด็นมาจากรองเท้าของรับบีมาติดตัวคนที่เป็นสาวกเลย You're hearing him pray. คือได้ยินเลยว่ารับบีอธิษฐานว่าอะไร You're seeing him fast. แล้วก็เห็นเลยรับบีกดอธิษฐาน Every activity that he is engaged in, you're right there to see it, to learn, and to become like him. คือทุกกิจกรรมกิจวัตรที่รับบีทำเนี่ยสาวกที่ดีเนี่ยจะมองตรงนั้นเลยครับดูศึกษาแล้วก็ทำตาม And so that's what a disciple does. He follows his master. คนที่เป็นสาวกนะครับจะต้องตามคนที่เป็นเจ้านายของเขา But let me give you a more complete definition. แต่ขอเป็นคำเขาเรียกว่าคำนิยามแบบฉบับเต็มนะครับ It's one who worships Jesus in all of life, is changed by him in all of life, and obeys him in all of life, and then teaches other people to do the same. อันนี้เป็นคำนิยามของผู้ที่เป็นสาวกครับคนที่เป็นสาวกนะครับก็คือคนที่นมัสการพระเยซูในทั้งหมดของชีวิตที่กำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระเยซูคริสต์ในทั้งหมดของชีวิตและที่เชื่อฟังพระเยซูในทั้งหมดของชีวิตและที่สอนให้คนอื่นทำแบบเดียวกันด้วย If we call ourselves disciples, ถ้าเราเรียกตัวเองเป็นสาวก this is what we should be doing. นี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะทำ We're going to worship him in all places, in all situations, at all times. เราควรจะนมัสการพระองค์ในทุกสถานที่ในทุกเวลาและในทุกสถานการณ์ There's going to be transformation taking place in our lives. มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา There's going to be obedience to his call. และก็จะต้องมีการเชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส And we're going to be intentionally, actively looking to take people underneath us and teach them to follow him too. และในขณะเดียวกันเราจะดำเนินชีวิตด้วยความตั้งใจเลยนะครับที่จะหาคนเนี่ยนำคนอื่นๆเนี่ยที่จะมาทำแบบเดียวกันกับเราด้วย And this is what we find described in Mark chapter 8. แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เป็นคำอธิบายของพระเยซูด้วยนะครับในมาระโกบทที่8นะครับในมาระโกนะครับบทที่8นะครับข้อที่34-35นะครับบอกว่าแล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนกับเหล่าสาวกเข้ามาและตรัสว่าหากผู้ใดต้องการจะตามเรามาเขาต้องปฏิเสธตัวเองรับการเข็นของตนแบกและตามเรามาเพราะผู้ใดต้องการเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดพลีชีวิตเพื่อเราและข่าวประเสริฐผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด Okay, so this is another verse. I think Matthew 28, there's, in my country, we used to be more Christian country.
ที่ประเทศของผมนะครับเราเคยเป็นประเทศที่เป็นคริสเตียนมากกว่านี้นะครับ Like if you went back 50 years in America, you would find that most of our population believed in Jesus. คือถ้าสมมติย้อนเวลาไปสัก50 ปีที่แล้วนะครับพี่น้องจะพบเลยว่าในเวลานั้นเนี่ยประชากรส่วนมากของประเทศเราเป็นคริสเตียน Now our society is much different. แต่ตอนนี้สังคมของเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ And this group, they took a poll. They called people, asked, "Are you a Christian? If you are, we have some questions." ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาทำแบบสำรวจหรือเรียกว่าที่ทำโพลนะครับทำโพลในประเทศอเมริกานะครับ And one of the questions is, "What is the Great Commission?" แล้วก็เขาถามคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนเขาทำโพลกับคนกลุ่มนี้นะครับแล้วถามว่าพระมหาบัญชาคืออะไร And 52% of the people that claim to be Christians could not say, like, not just quote it, but even like, partially say, here's what it is. แต่พี่น้องรู้ไหมครับมีถึง 52% นะครับที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพระมหาบัญชาคืออะไรอย่าว่าแต่ท่องเลยนะครับคือยังไม่รู้เลยว่าพระมหาบัญชาคืออะไร Right? And this verse 2, I wonder if we surveyed people, if we polled people and we asked them, do you know the most difficult thing that Jesus asked us to do? Do you know what it is? แล้วถ้าเกิดเราถามคำถามเดียวกันกับคนในห้องนี้ครับว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่พระเยซูเรียกร้องแล้วมันยากมากเลยจะทำเนี่ยคืออะไร I wonder how many Christians today would point to this text. ก็คงจะมีคริสเตียนน้อยคนนะครับที่อาจจะนึกถึงข้อนี้แล้วก็จำได้ But this text is definitely the heart of Christianity. แต่พระธรรมตอนนี้นะครับเป็นหัวใจของการเป็นคริสเตียนเลย If you would come after me, if you are going to be my follower, บอกว่าถ้าผู้ใดเนี่ยอยากจะเป็นสาวกถ้าผู้ใดใคร่ตามพระเยซูมา you have to be done with you. ต้องเอาชนะตัวเอง Right? And again, why is baptism a part of the Great Commission? อีกครั้งนะครับย้อนกลับไปคำถามเดิมนะครับว่าทำไมการบัพติศมาเนี่ยถึงเป็นส่วนหนึ่งของพระมหาบัญชา There's other really important things that Christians need to do. แน่นอนนะครับมีอีกหลายสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคริสเตียน Repent, อย่างเช่นการกลับใจใหม่ confess that Jesus is Lord. การยอมรับว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า Why did he throw baptism in there? ทำไมพระเยซูถึงเลือกใส่คำว่าบัพติศมาเนี่ยอยู่ในพระมหาบัญชา I think because it represents a death. เพราะว่าบัพติศมาเนี่ยเป็นภาพของการที่ตาย When we read about baptism everywhere in the New Testament, in the letters of Paul, ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับในจดหมายของอาจารย์เปาโลทุกครั้งที่มีการพูดถึงการบัพติศมา he'll say this: you've been buried with Christ in baptism. เปาโลจะชอบพูดอย่างนี้นะครับว่าท่านถูกฝังไว้แล้วกับพระคริสต์ในการบัพติศมานั้น It's a death and it's a burial. เป็นการตายนะครับแล้วก็ตายแล้วก็ฝังด้วยเลยนะฮะ As Jesus is calling for, it's a denial of self. และในเวลานี้พระเยซูกำลังเรียกให้เราเนี่ยชนะตัวเอง Back in the day, there were Christians and there were Muslims and they were fighting and killing each other. ในอดีตนะครับก็มีคนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็มุสลิมนะครับเขาก็ต่อสู้กันนะครับ This is back right after the time of Muhammad. ก็เป็นช่วงยุคของมูฮัมหมัดเลยนะครับ And there were Christians who were soldiers for the empire. แล้วก็เป็นคนที่เป็นทหารคริสเตียนนะครับ And it was said that many times these soldiers, when they became Christians, แล้วก็มีบันทึกไว้นะครับว่าคนที่เป็นทหารแล้วเนี่ยเมื่อเขามาเป็นคริสเตียนนะครับ and they were led to the water of baptism, แล้วก็ไปที่น้ำเพื่อจะบัพติศมา they would actually take their sword, and while they were dunked, they would hold their sword above water. ก็เวลาพวกทหารเหล่านี้เขารับบัพติศมานะครับก็เขาก็จะลงไปในน้ำนะครับแต่เขาจะถือดาบอยู่เหนือน้ำ And it was a statement about their allegiance to their empire. แล้วก็เป็นเรื่องของการที่เขาแสดงความยอมรับพอดีกับอาณาจักรของเขานะครับ And they were saying, this is the one thing that I cannot give up. แล้วคนเหล่านี้เวลาเขาลงไปในน้ำเขาบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่ยอมตายคือเหลือมือไว้อย่างหนึ่ง But see, what Jesus is saying is, no, all of you, in all of your things, everything that you are, and everything that you have, it has to die. แต่พระเยซูแบบบอกว่าแบบนั้นไม่ได้นะครับคือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราต้องยอมจำนนกับพระองค์ตายต่อตัวเอง And you especially know that because the other thing he says is take up your cross. แล้วพระองค์บอกว่าจงรับการเขียนของตนแบกเนี่ย And the only reason you take up a cross in the first century is because it's the thing that you're going to die on. แต่พี่น้องไหมครับคนในอดีตนะครับเหตุผลเดียวเลยที่เขาจะแบกการเขียนก็คือแบกไปเพื่อถูกดึงบนการเขียนที่คุณแบกนั่นแหละนะครับ
Every time that somebody was crucified, they were made to lift and carry their own cross, just as Jesus was. เพราะทุกครั้งนะครับที่มีการตัดสินประหารด้วยไม้กางเขนนะครับคนที่ถูกตัดสินประหารนั่นน่ะคนนั้นน่ะต้องแบกกางเขนของตัวเองนะ Right? So, do you guys have electric chair? You have some needle. So today, it's much more humane. ทุกวันนี้นะครับมันดูเขาเรียกว่าดูใจดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ You lay in a hospital bed or something like ก็อาจ this, จะนอนเตียงที่เป็นเตียงคนไข้นะครับ and they shoot some drugs into your แล้ว veins, ก็ฉีดยาเข้าไปในเส้นเลือดของเรานะครับ and you fall asleep and you die. แล้วก็หลับไปตายแบบนั้นนะครับ Right? It's an instrument of death. นั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการประหารชีวิตนะครับ So he said, deny yourself, pick up a thing that is ultimately going to kill you, แล้วก็ทุกวันนี้พระองค์อาจจะบอกว่าให้เราไปหยิบเข็มฉีดยานั้นเดินพกกลับมาได้นะครับ and follow me. ก็ตามพระองค์ Right? And the thing is, you can't follow me. You can't begin this until you've died to yourself. แล้วพี่น้องครับเราไม่สามารถตามพระเยซูได้เลยถ้าเรายังไม่ตายต่อตัวเอง Right? And so you said, I'm not going to live for money anymore. เราจะต้องบอกได้นะครับว่าทุกวันนี้ไม่มีชีวิตอยู่เพื่อเงินอีกต่อไปแล้วนะ I'm not going to let my life revolve around relationships. จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อจะมีความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้วนะ It's not going to revolve around pleasure. จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสนุกอีกต่อไปแล้วนะ Everything that I was living for before I met Jesus, ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันเคยมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะมารู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ย if I'm going to follow him, ถ้าจะติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ย I cannot live for that stuff anymore. เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งเหล่านั้นได้อีกต่อไปแล้ว That's what he's talking about. นั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังพูดถึง Right? So consider the apostles. ฉะนั้นนะครับอยากให้พี่น้องคิดถึงคนที่เป็นสาวกของพระเยซูนะครับ The very guys that he's talking to in the Great Commission, พี่น้องครับคนเหล่านั้นน่ะที่ได้ฟังพระมหาบัญชาตอนที่พระเยซูคริสต์ตรัสด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เนี่ย do you know what happened to these guys? พี่น้องรู้ไหมครับคนเหล่านั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเมื่อเขาฟังพระมหาบัญชาของพระเยซู This is all English. It's going to be entirely not helpful, คืออันนี้เป็นภาพแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับคงอ่านไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรนะครับ but we'll read some of these out. แต่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับในบางอันนะครับ So there was Matthew that wrote this. อันนี้นะครับอย่างเช่นมัทธิวนะครับ He's impaled by spears in Ethiopia. ก็มันฝั่งนู้นนะครับมัทธิวเนี่ยครับเขาถูกหอกแทงนะครับที่เอธิโอเปียนะครับ There's James. แล้วก็มียากอบนะครับ He was thrown off of a wall and then beaten to death. ยากอบนะครับถูกคนโยนลงมาจากกำแพงนะครับแล้วก็เอาไม้ทุบจนตาย There's Jude, who was Jesus' half brother. แล้วก็มียูดาห์นะครับยูดาห์นี่เป็นพี่น้องพระเยซูนะครับ He was crucified in Persia. ก็ถูกตรึงกับไม้กางเขนนะครับที่เปอร์เซียนะครับ There's John, who wrote the Gospel of John and the book of Revelation. มียอห์นนะครับคนที่เป็นคนเขียนพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับ He was sent to an island, ถูกเนรเทศไปอยู่บนเกาะล้างนะครับ but he was in chains. It wasn't like a tropical paradise. แล้วก็เกาะนี่เป็นเกาะแบบสวยงามนะครับแต่เป็นเกาะที่เขาต้องถูกล่ามโซ่บนเกาะด้วยนะครับ And he actually did just get to die of old age. แล้วก็โอเคเขาแก่ตายที่นั่นนะครับ Peter, มีเปโตรนะครับ the story has it, legend has it, that he was crucified upside ก็ down. มีบันทึกนะครับว่าเขาถูกตรึงกางเขนกลับหัวนะครับ Thomas was over in India, โทมัสนะครับมาถึงอินเดียเลยนะครับ and he was speared to death. แล้วก็ถูกแทงด้วยหอกกัน Another James, แล้วก็ยากอบอีกคนหนึ่งนะครับ he had his head cut off, คนนี้นะครับถูกตัดหัวเลยนะครับ and Simon and Andrew were crucified, แล้วก็แอนดรูกับซีโมนนะครับก็ถูกตรึงเหมือนกันนะครับ and Bartholomew was beaten to death with a whip. แล้วก็บาโทโลมิวนะครับถูกแส้เนี่ยเฆี่ยนจนตาย Right? So these are the people that Jesus is talking to. พี่น้องครับคนเหล่านี้เป็นคนที่กำลังฟังพระมหาบัญชาในวันนั้น And again, we talk about this so much at Tairomprakhun Bangkok. ที่แต่ละกรุงเทพนะครับเราพูดเรื่องนี้บ่อยนะครับ There are 1,000 different gospels going on in this world right now. นะครับในโลกนี้มีข่าวที่เรียกว่าการสอนเทียมเท็จเนี่ยในโลกเยอะมากเลยนะครับ And they talk about how life is going to be so much better when you follow แล้ว Jesus. พวกคนสอนผิดเนี่ยเขาก็พยายามหลอกนะครับบอกว่ามาเชื่อพระเยซูสิเดี๋ยวมันดีหมดทุกอย่างเลย How your bank account is going to look so much better. โอ้ยมาเชื่อพระเยซูนั่งเงินในบัญชีเต็มเลยนะ Just every aspect of your life is going to be better. คือมาเชื่อพระเยซูสิจะดีเอง But in fact, we look at the case of the apostles, น้องครับแต่พี่น้องดูสาวกเมื่อกี้เป็นไงครับ and we realize
the promise of a better physical life just doesn't look like that's what they had. พี่น้องครับพระเยซูไม่ได้มาเพื่อให้เรามีชีวิตฝ่ายเนื้อหนังที่ดีขึ้น It looks like they went on mission แต่ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้เขาออกไปทำภารกิจด้วยกัน and they led other people to Jesus. แล้วคนเหล่านี้ก็นำคนมาถึงพระเยซู And they died horrible deaths for doing แล้ว that. คนเหล่านี้ต้องสละชีวิตของตนแบบวิธีที่มันรุนแรงมากอะเพราะความเชื่อของพวกเขา But it was worth it. แต่มันคุ้มค่าครับ It was absolutely worth it. มันคุ้มค่าจริง We have a friend who was competed in the Miss America pageant. ๆพี่น้องครับผมมีเพื่อนนะครับที่ไปประกวดนางงามที่อเมริกาด้วยนะ She's beautiful. สวยมากนะครับ She comes from a very wealthy family. แล้วก็มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับ She was valedictorian. แล้วก็เป็นเหมือนกับได้รับรางวัลสายเรียนเลยนะครับ So she had the whole world in her hand. คือพูดง่ายๆว่าเธอเนี่ยในของโลกเขาเรียกว่าเหมือนกับมีโลกอยู่ในกำมือ But she went to my Bible college แต่เธอคนนี้นะครับเขาเนี่ยไปเรียนโรงเรียนพระคิดธรรมเดียวกับผมนะครับ and she met a man from Pakistan แล้วคนนี้นะครับก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่มาจากประเทศปากีสถานนะครับ and she fell in love with him แล้วก็ตกหลุมรักกันนะครับ and they married แล้วก็แต่งงานนะครับ and now she serves with him in a place called Lahore. แล้วตอนนี้นะครับเธอเนี่ยรับใช้พระเจ้าอยู่ที่หนึ่งที่เรียกว่าลาฮอร์ครับ And every year at this time, at Christmas time and at Easter time, และทุกๆในทุกๆปีนะครับช่วงอีสเตอร์กับช่วงคริสต์มาสนะครับ that's the most dangerous city to live in the world today. เมืองนี้นะครับเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดที่จะมีชีวิตอยู่ในเมืองนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ If you were a Christian, ถ้าพี่น้องเป็นคริสเตียน every year at this time, ทุกๆปีในช่วงเวลานี้ extreme terrorist people, they will come in and actually plant bombs inside the church. พวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็จะเอาระเบิดเนี่ยไปวางไว้ตามคริสตจักรต่าง Right? So people like that are coming from this happy, joyful, easy life in America. ๆพี่น้องครับคนเหล่านี้นะครับคนที่มาจากครอบครัวที่ดีร่ำรวยสุขสบายจากที่อเมริกา And now she has to walk around everywhere with a scarf แต่ทุกวันนี้นะครับเดินไปไหนก็ต้องมีผ้าคลุมหน้า and hide her face แล้วก็ซ่อนหน้าตัวเอง so that she's not kidnapped and tortured. เพื่อที่จะไม่ต้องถูกจับไปทรมาน Right? Why would people do that? ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้น Because Jesus, he said it's not going to be easy, เพราะพระเยซูได้บอกไว้แล้วนะครับว่ามันจะไม่ง่าย but this is what it takes to follow me. แต่นั่นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นถ้าจะตามพระเยซู You have to give up the easy life, เราจะต้องยอมสละชีวิตที่มันง่าย give up the convenient life. ๆต้องสละชีวิตที่สะดวกสบาย You have to do the hard things, แล้วก็ทำสิ่งที่ยาก and you might wind up dead, และบางคนอาจจะต้องถึงกับความตาย but it will be worth it. แต่มันจะคุ้มค่าครับ Can you hit space bar? กดสเปซบาร์หน่อยครับ Okay. So here's the question for us all: Has Jesus wrecked your life? อันนี้อยากเป็นคำถามนะครับที่ให้ทุกคนถามตัวเองครับว่าพระเยซูคริสต์ได้เปลี่ยนชีวิตของฉันหรือไม่ Have things been rearranged in your life since you became a Christian? ตั้งแต่มาเป็นคริสเตียนนะมีอะไรในชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง Are you living with a different purpose now? ตอนนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อวัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือยัง Have you given up these things that before you could not live without? เราได้ยอมสละหรือยังสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เราเคยครั้งหนึ่งอยู่ไม่ได้เลยถ้าขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้ Does your schedule look different? ตารางชีวิตของเราวันเวลาของเราเนี่ยเปลี่ยนไป What you're doing with your free time, does that look different? เวลาว่างของเราเนี่ยใช้เพื่ออะไร Who you're spending your time with, does that look different? เราใช้เวลากับใครมันดูแตกต่างไปหรือไม่ Right? Because if we really have begun to follow him, our lives as they were come to an end. เพราะถ้าเราตามพระเยซูคริสต์จริงๆนะครับชีวิตของเราแบบเดิมๆมันต้องจบไปแล้ว And we have this new life where we give ourselves to each other. และเรามีชีวิตใหม่แล้วที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อที่เราจะให้ชีวิตแก่กันและกัน We give ourselves to the church. เราให้ชีวิตของเรากับคริสตจักรของพระเจ้า We give ourselves to Christ. เราให้ชีวิตของเรากับพระเยซูคริสต์ All right, next slide. ขอต่อไปนะครับ So three very practical things that I want to talk about. So we talked about what is a disciple. ก็เมื่อกี้เราได้พูดแล้วนะครับว่าการเป็นสาวกคืออะไรนะครับ But I think these three things that communicate really how we can teach others to how we can make disciples. แต่สามสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับว่าเราจะสร้างสาวกได้ยังไงนะครับ So when we look at Jesus,
what does he do at the outset of his ministry? พี่น้องครับตอนที่พระเยซูคริสต์เริ่มพระราชกิจของพระองค์ทำอะไรครับ He caused this small group of men to follow him. พระองค์ได้เรียกคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับบอกว่าให้ตามพระองค์มา Right? There's times where he teaches in front of 5,000 people. โอเคครับมีบางครั้งที่พระองค์สอนต่อหน้าคน 5,000 คน Right? But most of the time when we read through the Gospels, it's Jesus and the 12. แต่ถ้าพี่น้องได้อ่านดีนะครับในพระกิตติคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างพระเยซูคริสต์กับสาวก 12 คนของพระองค์ He is spending over 3 years with these same 12 guys. พระองค์ได้ใช้เวลาในชีวิตของพระองค์3 ปีกับ 12 คนนี้เน้นเลย Right? And they're following him wherever he goes. แล้วคนเหล่านี้นะครับตามพระเยซูคริสต์ไปทุกที่ไม่ว่าพระองค์ไปที่ไหน And so they are getting this chance to see what is he really like. ฉะนั้นนะครับคนเหล่านี้มีโอกาสพิเศษมากได้เห็นว่าพระเยซูจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์เป็นยังไงกันแน่ What does he spend his time doing? เวลาว่างของพระองค์ทำอะไร What does his prayer life look พระ like? เยซูอธิษฐานยังไงนะ Right? What kind of person is he? พระเยซูเป็นคนยังไง Right? And so I call that life on life. ผมเรียกไอ้กระบวนการเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับเรียกว่าชีวิตต่อชีวิต If we're going to make disciples, คือหมายความว่าถ้าเราอยากจะสร้างสาวกเนี่ย then we have to allow other people into this intimate space in our life. เราต้องยอมให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเหล่านี้ของเรา I tell my wife one of the things that frustrates me so much about not speaking Thai very well. พี่น้องรู้ไหมครับสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมหงุดหงิดจริงๆนะครับแล้วผมบอกภรรยาบ่อยครั้งมากเลยมันหงุดหงิดจริงๆที่พูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ย Is that I will come and have so much opportunity to teach the people of คือ Tairomprakhun. อยากจะมีโอกาสมาสอนพี่น้องเป็นการส่วนตัวเหลือเกิน But it's very hard for me to effectively make disciples. แต่ยากมากนะครับที่ผมจะสอนพี่น้องอย่างมีประสิทธิภาพ Because discipleship requires intimate เพ relationship. ราะในการสร้างสาวกเนี่ยมันจะเป็นต้องมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดสนิทสนม An intimate relationship requires good และ communication. แน่นอนนะครับมีความสัมพันธ์สนิทสนมเนี่ยต้องคุยกันรู้เรื่องนะครับ But you guys don't have my dilemma. แต่พี่น้องครับพี่น้องว่ามีปัญหานั้นนะครับกับซึ่งกันและกันนะ Right? I have a bit of an excuse. โอเคนะครับผมอาจจะมีข้ออ้างนิดหน่อยนะครับผม You don't have this แต่ excuse. พี่น้องไม่มีข้ออ้างนะครับ Secondly, life in community. อย่างที่สองนะครับชีวิตในชุมชนครับ How many of us know this person who says, I can believe in God, but I don't need to go to church? พี่น้องครับใครรู้จักหรือมีเพื่อนมั้งที่บอกว่าโอ้ยเชื่อพระเจ้าก็พอแล้วไม่ต้องไปโบสถ์หรอก Anybody know that person? พอจะมีเพื่อนแบบนี้ไหมครับหรือรู้จักบางคนแบบนี้ไหมฮะ I've got a Bible. ก็มีพระคัมภีร์ไม่เหรอ I've got the internet. โอ้มีอินเทอร์เน็ตด้วย There's a bunch of teachings on โอ้ YouTube. ยไปหา YouTube ดูก็ได้ I don't need the church. ไม่ต้องไปโบสถ์เลย That's crazy. บ้านะครับอันนั้น It's absurd. มันประหลาดด้วยนะครับ Right? Jesus, he takes these 12 guys and he spends as much time as he possibly can with พี่ them. น้องครับพระเยซูคริสต์เนี่ยใช้เวลากับ 12 คนเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ผมจะใช้เวลากับพวกเขาได้ And then the church is born. และคริสตจักรของพระเจ้าก็เกิดขึ้นเนี่ย In Acts 2, verse 42 to และ 47, น้องครับในกิจการบทที่2เนี่ยข้อ 40 กว่าๆนี่นะครับ it shows us that they collectively are coming together day after น้อง day. ไม่อ่านเลยนะครับสาวกเจอกันทุกวัน They're having fellowship. พวกเขามีความสามัคคีธรรม They're having meals พวก together. เขากินข้าวด้วยกัน They're taking communion พวก together. เขารับมหาสนิทด้วยกัน They're studying the Word พวก together. เขาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน They're praying พวก together. เขาอธิษฐานด้วยกัน Right? The church, as it's born, it emphasizes coming together more than they did when they were just Jews. พี่น้องครับคริสตจักรของพระเจ้าตั้งขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเขาเน้นการใช้ชีวิตในชุมชนมากกว่าสมัยพวกเขาเนี่ยเป็นคนอยู่ตั้งเยอะ So if you're going to make disciples, ฉะนั้นถ้าจะสร้างสาวกนะครับ where is a really good place to rub shoulders with other believers? พี่น้องครับเราจะไปเจอสาวกให้สร้างหรือรับการสร้างจากสาวกคนอื่นได้ที่ไหนครับ People that you can take under your wing? คนไหนเราจะไปหาคนที่เราจะมาสอนเขาได้ที่ไหนครับ The church. คริสตจักรไหมครับ Right. ถูกไหมครับ All right. And thirdly, สุดท้ายนะครับอย่างที่สาม life on mission. ชีวิตที่มีภารกิจครับ So again, if I'm going to be somebody that makes disciples พี่น้องครับถ้าเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะสร้างสาวกนะครับ and ultimately teaches them to become disciples who make other disciples, คือมันต้องเริ่มต้นจากการยอมเป็นสาวกก่อนนะครับถึงจะไปสร้างเขาเป็นสาวกนะครับ they have to see that my life is lived with an absolute and intentional mission.
แล้วก็จะต้องมีการเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่มีชีวิตอยู่เพื่อพันธกิจของพระเจ้า Right? That I'm not just floating along this thing called life, คือว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ but there is something very specific that I'm trying to do. แต่ทุกๆวันในชีวิตของเราเนี่ยกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความเฉพาะเจาะจงจริงๆนะครับ Right? And that's what is ultimately seen in Jesus. และนั่นเป็นสิ่งที่เราได้เห็นในพระคริสต์นะครับ Because these guys who are following him, they see the teaching, they see the miracle, they see his love, his compassion, they see everything that, whenever you look at Jesus, you see God. ทุกครั้งนะครับที่สาวกได้เห็นพระเยซูทุกครั้งที่สาวกมองไปพระเยซูไม่ว่าจะเป็นคำสอนของพระองค์การกระทำของพระองค์เนี่ยพวกเขาได้เห็นพระเจ้านะครับ But what do they ultimately see? แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาเห็นอะไรในพระคริสต์ครับ They see at his crucifixion เขาเห็นว่าพระเยซูไปให้เขาเดิน and his resurrection, และพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย the fulfillment of his mission. แล้วก็นั่นแหละครับเป็นการสำเร็จภารกิจของพระองค์ Right? And so, as we're trying to make disciples, ฉะนั้นนะครับในขณะที่เราทุกคนกำลังจะสร้างสาวกกันนะครับ what are people that we're discipling, what are they seeing when they look at our life? คำถามคือเมื่อคนที่เรากำลังสร้างเขามองมาในชีวิตของเราเขาจะเห็นอะไรในชีวิตของเรา Somebody that's kind of just going to church, เป็นคนที่ก็แค่ไปโบสถ์หรือเปล่า somebody that's just trying to sort of live a good life, คนหนึ่งที่อยากจะเป็นคนดีหรือเปล่า or somebody who is absolutely trying to please God and honor God in everything that we do. หรือเขาเห็นบางคนที่อยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์และให้พระเจ้าได้รับเกียรติพอพระทัยในทุกสิ่งที่ทำ Right? So I think one of the most important things we have to do is to stop making a distinction between regular Christians and missionaries. นะครับเราจะต้องเลือกนะครับไม่ต้องห้ามแยกกันอีกต่อไปนะครับว่าระหว่างคนที่เป็นคริสเตียนกับคนที่เป็นมิชชันนารีเนี่ยเราห้ามแบ่งกันอีกต่อไปนะครับ We have Narin here tonight, เรามีอาจารย์นรินทร์อยู่กับเราที่นี่ด้วยนะครับ myself, แล้วก็ผมนะครับ and maybe some others. แล้วก็อาจจะมีบางคนอีกนะครับ And people have known you as these people as missionaries. แล้วก็มีคนมากมายเนี่ยเรียกพวกผมหรืออาจารย์นรินทร์ว่าเป็นมิชชันนารี And they've said, well, this is this special group of people แล้วพวกเขาก็พยายามจะบอกว่ามิชชันนารีเนี่ยเป็นกลุ่มคนพิเศษ that have a special calling on their life ที่พระเจ้าเรียกพิเศษ to go to some other place and live out the gospel. เพื่อให้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแล้วประกาศพระวจนะ But see what the Great Commission makes clear? แต่พี่น้องรู้ไหมครับพระมหาบัญชานี่มันชัดเจนมากเลยครับ There's not some special group of people. พระองค์ไม่ได้เรียกกลุ่มคนพิเศษกลุ่มเล็กๆนะครับ There just so happens to be some people that God used to send to other places. แน่นอนนะครับมีบางคนที่พระเจ้าใช้ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ But the mission that they're on, wherever that place might be, แต่ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็ตาม is the same mission that all of us should be on wherever we are. ก็ยังคงเป็นภารกิจที่เดียวกันที่เรามีอยู่ในทุกที่เราอยู่ในตอนนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน Right? What the Great Commission says พระมหาบัญชาของพระเจ้าได้บัญชาไว้ that every one of us is a missionary. ว่าเราทุกคนเป็นมิชชันนารี Right? And we shouldn't put some people on a pedestal และเราไม่ควรเอาบางคนนะครับไปตั้งไว้บนหิ้งนะครับ and think, man, I wish I could be like that. แล้วก็ไปมองเขานะโอ้อยากจะเป็นเหมือนคนนี้เกิน What do I have? คำถามคือแล้วคุณมีอะไร What does Narin, what does any other missionary have that you don't? คนเหล่านี้เขามีอะไรพิเศษมากกว่าพี่น้องครับ Because if you think we're some great communicator, พี่น้องคิดว่าพวกเราเป็นคนพูดเก่งไหมครับ if you think we have some superior intelligence, หรือพี่น้องคิดว่าพวกเราเนี่ยมีสติปัญญามากเลยครับ if you think we have some physical gift or trait that you don't, หรือถ้าพี่น้องคิดว่าเรามีของประทานพิเศษบางอย่างที่พี่น้องไม่มีนะครับ that's not it. มันไม่ใช่นะครับ Believe me. เชื่อผมเถอะนะครับ What we have, all of us, we have the Holy Spirit. พวกเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกันนะครับ Right? We have the power of God living in us. เรามีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา And so many people think the Holy Spirit is all about, well, now I can perform some miracle. แล้วบางคนนะครับคิดว่าการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือต้องไปทำการอัศจรรย์ Now I can do some supernatural คือ thing. ทำสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติ And I'll say this for the rest of my แต่ life. ผมขอพูดแบบนี้นะครับและจะพูดตลอดชีวิตเลยนะครับ The most supernatural thing that can happen to a human being พี่น้องรู้ไหมครับสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ใน
นะครับ It's not to touch somebody and heal them. ไม่ใช่การไปแตะคนในโลกคนนั้นหายโรคนะครับ It's not to speak in a tongue. ไม่ใช่พูดภาษาแปลกๆนะครับ It's to be transformed. แต่เป็นชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง It's to say, I'm going to let this holy and mighty and amazing God use little weak me. เป็นการที่เราจะบอกว่าเราจะยอมให้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยใช้คนเล็กน้อยและอ่อนแออย่างเรา Right? So we're all missionaries. เราทุกคนเป็นมิชลีนะครับ And we can all accomplish the mission. และเราสามารถทำภารกิจนั้นให้สำเร็จได้ Not by our power. ไม่ใช่โดยกำลังของเรา Not by our intellect. ไม่ใช่สติปัญญาของเรา Not by some skill that we have that this other person doesn't. ไม่ใช่ความสามารถหรือทักษะบางอย่างที่เรามีแล้วคนนั้นไม่มี But by the grace and the power of God. แต่โดยพระคุณและฤทธานุภาพของพระเจ้า Let's pray. อธิษฐานด้วยกัน Father พระบิดาเจ้า I thank you so much for this church. ขอบคุณพระองค์มากสำหรับคริสตจักรนี้ And here today she is represented by people from all over this country and Cambodia also. และในวันนี้คริสตจักรที่นี่มีคนเป็นตัวแทนมาจากที่ต่างๆในประเทศไทยและในกัมพูชาด้วย So this gathering in and of itself speaks to the Great Commission being accomplished. การรวมตัวกันที่นี่นี้เป็นภาพจำลองของพระบาบัญชานั้นสำเร็จ It speaks to the gospel going to the ends of the earth. เป็นภาพของพระกิตติคุณของพระองค์ไปจนสุดปลายดินโลก Something that started in the Middle Eastern part of this เป็น world. สิ่งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางในเมื่อหลายพันปีที่แล้ว It has gone west to America. ยังไปที่ตะวันตกไปยังประเทศอเมริกา It's gone east to Southeast Asia. ไปทางทิศตะวันออกมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ And it's spreading to every people, every nation, every tongue. และกำลังแผ่ไปทุกชนทุกชาติทุกภาษา And Father, we know that when you say that every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. พระเจ้าเรารู้เลยว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่าทุกเข่าจะต้องคุกกราบลงต่อพระเยซูและทุกลิ้นต้องยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้า If you say that, then we know it comes to ถ้า pass. พระองค์ตรัสเช่นนั้นเรามั่นใจและเชื่อว่าจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน And so, Father, our prayer พระ is เจ้าเรา that จะอธิษฐาน we would just be humble, ที่เราจะถ่อมใจ that we would acknowledge our weakness as your strength, ที่เราจะยอมรับความอ่อนแอของเราและรับฤทธานุภาพของพระองค์ that we would make ourselves available, และเราจะยอมจำนวนให้พระองค์ใช้ that you can use us ให้พระองค์ใช้เรา to carry out the Great Commission. เพื่อทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ I pray for those here this evening that maybe they're not sure whether they want to follow you yet. พระเจ้าพระองค์อธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นในวันนี้ที่เขายังไม่มั่นใจว่าควรจะตามพระเยซูดีไหม I pray that over this weekend พระเจ้าขอให้ในสุดสัปดาห์นี้ you would open their heart, พระองค์จะเปิดใจของเขา that you would prepare their mind พระองค์จะจัดเตรียมความคิดของเขา to receive the gospel ที่จะรับข่าวดีของพระองค์ and to walk in newness of life. และดำเนินชีวิตใหม่ตามพระองค์ Pray this in Jesus' ใน name. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ครับข้อที่20ได้หนุนใจเราและย้ำกับเราในเรื่องนี้ครับเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้มีใครฉลาดกว่าใครไม่ได้มีใครที่มีสิทธิพิเศษกว่าใครนะครับแต่พระเจ้าบอกเราว่าคนมีปัญญาแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนบัณฑิตแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนนักโต้ปัญหาแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าได้ทรงกระทำปัญญาของโลกให้โฉดเผาไปแล้วเพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้าโลกไม่รู้จักพระเจ้าได้โดยปัญญาของตนพระเจ้าจึงทรงโปรดช่วยคนที่เชื่อให้รอดด้วยคำเทศนาเรื่องโง่ๆเราทั้งหลายที่นี่ก็เชื่อด้วยคำเทศนาเรื่องโง่ๆและเราทั้งหลายที่นี่ก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นพนักงานของพระเจ้าที่จะเอาไปบอกคนอีกมากมายในโลกนี้ให้เราตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเพลงที่เราจะร้องกันนะครับในโลกนี้มีคนมากในโลกนี้มีคนมากมายที่อยู่ในวัฏฏะใครจะไปบอกคนเหล่านั้น
เป็นคำสัญญาที่เราเองจะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าให้เราจะเป็นคนนั้นที่จะออกไปบอกกล่าวเรื่องราวของพระองค์ที่เราทั้งหลายได้เชื่อให้กับคนที่มากมายในโลกนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของเราให้กับคนที่ครอบครัวของเราให้คนในชุมชนที่เราอยู่ให้กับทุกคนที่เราพบเจอ ในความจะทำพระ ให้ ทัย คน ของ ข พ อง ระ เรา องค์ ที่พระเจ้าของเราในวันนี้และตลอดที่อยู่ใต้ที่นั้นจะเป็นที่สุดท้ายเราเราจะเป็นผู้นั้นที่จะออกไปบอกกล่าวเรื่องราวของพระเจ้าที่เราได้ยินและได้ฟังมาอย่างสัตย์ซื่อจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าไปทำทุกอย่างในการที่จะบอกกล่าวคำสอนของพระองค์ เนื่องจากพระองค์การเป็นต้องเป็นคุณของคนที่เขาเรานั้นพระเจ้าข้าผมใหม่เป็นคนสวยแล้วก็มีโอกาสได้รับพระเจ้าที่ติดคุณความรักของพระเจ้าไม่บอกไม่ตัวเป็นพระองค์บอกพระเจ้าว่าเราจะไปบอก เมน พี่น้องกดนั่งนะครับช่วงเวลาต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่าพี่น้องก็เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แล้วก็เราได้ทำที่ทำในค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายครับก็จะมีประชาสัมพันธ์สักนิดนึงก่อนที่จะแยกย้ายกันเพื่อเข้าที่พักครับผม